คุณรู้จักจังหวัดนครปฐมดีแค่ไหนถ้าผมจะบอกว่าเมืองที่คุณคุ้นเคยอาจจะเต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเริ่มจากวัดร้างที่ผู้คนแค่ขับผ่านโดยไม่เคยรู้เลยว่าใต้ซากอิฐเก่าๆเหล่านั้นซ่อนตำนานของปู่โสมเฝ้าทรัพย์เอาไว้เขามีการตอกเป็นเหมือนตะปูอุ๊ยทำไมหรือว่าเนินดินนกร้างนะครับที่ถูกค้นพบว่าไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่เห็นเพราะมันซ่อนโบราณสถานเอาไว้และภายใต้ผืนดินนั้นอาจจะยังมีสิ่งที่ล้ำค่าที่ยังไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนและยังมีตำนานของพระเกจิผู้เป็นครูของจอมขมังเวทและเป็นผู้สร้างวัตถุมงคลที่คนทั่วประเทศต่างแสวงหาเขาบอกว่าให้แต่คุณไม่ให้โทษอันนี้คือจากบางข้อมูลที่พูดมานะวัดแห่งตำนานกุมารทองที่ถูกปลุกเสกขึ้นมาจากตำราโบราณและเชื่อกันว่าจะนำพาแต่สิ่งดีๆมาสู่ผู้ที่บูชาด้วยความศรัทธารวมไปถึงวัดที่หลายคนครับเลือกเดินทางมาไกลเพื่อขอพรพระราหูให้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีและวันนี้ครับเราจะไปสัมผัสกับตำนานความเชื่อและความลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในนครปฐมกันพร้อมหรือยังกับตำนานแห่งจังหวัดนครปฐมสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียกได้ว่าเป็น5สถานที่นะครับ5จุดที่มีตำนานลี้ลับแห่งนครปฐมนะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องราวของความเชื่อครับเรื่องราวของสิ่งต่างๆที่มันถูกสืบทอดมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับและยังคงมีมาอยู่จนถึงปัจจุบันครับสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องจริงสำหรับหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่จริงหรอกแต่ว่านี่คือสิ่งที่มันถูกบันทึกเอาไว้แล้วนะครับว่าคนกลุ่มหนึ่งหรือว่าคนกลุ่มใหญ่เนี่ยมีความเชื่อเหล่านี้อยู่และสิ่งเหล่านั้นเป็นอะไรบ้างครับในนครปฐมเราจะพาไปดูกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรามานอนที่นครปฐมเรียบร้อยนะครับนี่พักอยู่ที่โรงแรมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันไปเพราะว่าผมมานอนแต่เมื่อคืนแล้วไปดูกันฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับในหลายๆทริปที่ผมไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเที่ยวในไทยหรือว่าไปต่างประเทศนะครับเดินทางวันเยอะวันน้อยก็แล้วแต่ครับกระเป๋าเดินทางที่เราใช้ทุกทริปเลยครับคือใบนี้ฮะ baggage luggage นะครับรุ่น Wilson นะอย่างมาเที่ยวรอบนี้ครับผมเอาขนาด20 นิ้วมาด้วยนะส่วนตัวผมชอบไซส์นี้นะครับขนาดกำลังดีแล้วก็มีช่องใส่แล็ปท็อปด้วยตรงฝาด้านหน้านี่เอามาให้เลยนะฮะแล้วก็เข็นลากไปไหนก็สะดวกนะครับดีไซน์เอกลักษณ์แล้วก็วัสดุทนทานใครกำลังมองหากระเป๋าเดินทางอยู่นะครับเข้าไปดูได้เลยครับที่ช่องทางของ baggage luggage ได้เลยสำหรับสถานที่แรกนะครับเป็นที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยขับผ่านแต่ก็อาจจะไม่ได้สังเกตจริงๆนะครับว่าแล้วไอ้กองเนินดินนี้มันคืออะไรและที่นี่คือโบราณสถานร้างที่มีชื่อว่าวัดพระเมนเป็นวัดร้างเก่าแก่นะครับที่นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยทาวารวดีหรือพูดง่ายๆครับคือมีอายุไม่ต่ำกว่า 1,000 ปีแล้วนะปัจจุบันนะครับสิ่งที่เหลืออยู่ครับมีเพียงซากอิฐบนเนินสูงๆเท่านั้นแต่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตครับเนินดินแห่งนี้ครับเคยสูงและใหญ่กว่านี้มากนะและด้วยรูปทรงที่ดูคล้ายกับภูเขาครับชาวบ้านในสมัยก่อนเลยเชื่อกันว่าที่ตรงนี้อาจจะเคยเป็นพระเมนถวายพระเพลิงพระมหากษัตริย์มาก่อนก็เลยเรียกติดปากกันว่าพระเมนและเมื่อรัชกาลที่6ครับท่านเสด็จมาเยือนนครปฐมก็พบกับวัดแห่งนี้นั่นเองครับทรงพระราชทานนามนะครับให้ตามคำเรียกของชาวบ้านว่าวัดพระเมนมาจนถึงปัจจุบันแต่พอมีนักโบราณคดีเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังครับก็พบว่าจริงๆแล้วนะครับที่นี่น่าจะเป็นพระสถูปเจดีย์ขนาดใหญ่ไม่ใช่เมนเผาศพแต่อย่างที่เข้าใจกันนะฮะเพราะว่ามีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนกันขึ้นไปนะครับและมีบันไดทางขึ้นทั้ง4ด้านอีกและจุดเปลี่ยนสำคัญครับคือในสมัยของรัชกาลที่4มีการสร้างองค์พระปฐมเจดีย์ครอบองค์เดิมใช่ไหมได้มีการเกณฑ์ชาวบ้านนะครับมาช่วยกันขนอิฐจากวัดพระเมนแห่งนี้ครับเพื่อไปใช้ในการก่อสร้างนั่นเองนะก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับว่าทำไมเนินถึงเล็กลงและระหว่างที่ขนย้ายอิฐนี่เองครับก็ได้เจอกับพระพุทธรูปศิลาขาวขนาดใหญ่ปางปฐมเทศนานะครับที่ท่านั่งเนี่ยห้อยพระบาทจมอยู่ในเนินดินครับรวมทั้งหมด4องค์ด้วยกันนะซึ่งสันนิษฐานว่าประดิษฐานประจำอยู่ทั้ง4ทิศของเจดีย์นั่นเองเนี่ยครับใครเห็นก็คิดว่าที่นี่ไม่มีอะไรนะครับจริงๆปัจจุบันก็คือเป็นที่อยู่ของน้องหมานะครับเนี่ยคือฐานใหญ่มากที่นี้ก็ถูกเอาไปสร้างนะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเขาก็ล้อมรั้วเอาไว้เป็นเหมือนฐานแค่นี้เลย
และแน่นอนนะครับว่าเมื่อพูดถึงเจดีย์ร้างเก่าแก่แบบนี้ก็ต้องตามมาด้วยเรื่องเล่าขานครับว่ากันว่าใต้เจดีย์โบราณมักจะมีกรุสมบัติซ่อนอยู่และที่นี่เองครับก็มีตำนานของปู่โสมเฝ้าทรัพย์เช่นกันนะเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของผู้คอยปกปักรักษาสมบัตินะครับใครก็ตามครับที่คิดจะลักลอบขุดกรุหรือว่าเอาสมบัติออกไปเนี่ยมักจะเจอกับเหตุการณ์ประหลาดครับหรือว่าเรื่องอาถรรพ์ที่อธิบายไม่ได้แถมยังมีความเชื่ออีกนะครับว่าด้านในวัดเนี่ยครับยังคงมีโพรงปริศนาที่เกิดจากการลักลอบขุดว่ากันว่าเป็นอุโมงค์ลับที่สามารถเดินลอดทะลุไปได้ไกลถึงวัดธรรมศาลาเลยนะแต่จนปัจจุบันนะครับก็ยังไม่มีการยืนยันออกมานะครับว่าอุโมงค์นั้นเนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพียงแค่เรื่องที่เล่าต่อๆกันมาเท่านั้นเองเพราะว่าในสมัยนั้นครับการขุดอุโมงค์ระยะทางหลายกิโลเมตรขนาดนั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนจริงๆมันก็น่าสนใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะที่นครปฐมเนี่ยครับมันก็มีตำนานตั้งแต่เรื่องราวของสมัยทาวารวดีใช่ไหมมันก็แบบเป็นเรื่องราวที่แบบโอ้โหแบบเป็นพันปีแล้วมันจะหาแบบหลักฐานทุกอย่างเป๊ะๆทุกอย่างละเอียดเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องเล่าลี้ลับเหล่านี้เนี่ยมันก็จะถูกเล่าสืบต่อกันมานะครับตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันมันเป็นเล่นไปมี AR คือโบราณสถานบางที่ครับวัดร้างบางที่เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะว่าถ้าไม่มีใครอธิบายคุณก็จะไม่ทราบเลยว่ามันน่าสนใจมีความสำคัญยังไงเพราะว่าเวลาร้างนะครับคือเขาร้างแบบร้างเหมือนกองอิฐอ่ะเนี่ยโอเคเราเดินมาเนี่ยฮะก็เจอพุทธรูปองค์เล็กนะครับแต่ว่าไม่มีเสียงนะครับแล้วก็ตรงนี้มีพวงมาลัยครับก็คิดว่าน่าจะมีคนมาไหว้ขอพรอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเขามีการตอกเป็นเหมือนตะปูอุ้ยทำไมอ่ะไม่รู้น่าจะเอาอะไรมาถวายสักอย่างครับตอกตะปูไว้นะครับที่ผมเดินอยู่รอบๆฐานจริงๆคือใหญ่มากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าที่เขาขุดเจอเนี่ยพระศิลาเนี่ยครับก็คือมีทั้งหมด5องค์แต่เหมือนจะเป็นศิลาขาว4นะครับแล้วก็เป็นเขียว1มั้งนะแต่ที่นั่งอ่านมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะคือเขาบอกว่าถ้าตอนสร้างเขาสันนิษฐานนะว่าที่นี่คือถ้าตอนสมบูรณ์จริงๆก็มีสิทธิ์จะแบบใหญ่พอๆกับองค์พระปฐมเจดีย์เป็นไปได้นะในเขตนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นน้องหมาอยู่ครับน้องหมาอยู่เฝ้ารอบๆโบราณสถานติดถนนเลยนะทุกคนเห็นปะคือคนนครปฐมก็หรือคนที่มาเที่ยวหรือคนที่ขับผ่านนะฮะเขาจะขับผ่านตรงนี้กันมันก็จะเป็นเหมือนลานกว้างๆแค่นั้นนะครับที่ล้อมไว้แล้วไม่มีใครมายุ่งที่น่าสนใจเลยคือต้นไม้ต้นนี้ครับขึ้นตรงกลางเลยอะกลางเนินต่างๆครับแล้วเป็นต้นไม้ต้นใหญ่มากนะครับแปลว่าถ้าที่เนี่ยครับมันมีมาตั้งแต่สมัยทาวรวดีฮะแปลว่าเมื่อก่อนเนี่ยบนนี้ก็เป็นอิฐหมดแต่ที่ผมงงคือแล้วต้นไม้ต้นใหญ่ขนาดนี้มันขึ้นมาบนอิฐเติบโตบนอิฐเลยเหรอใหญ่มากแล้วทุกคนคิดดูสิว่ามันตรงนี้มันไม่ใช่ดินนี่มันคือฐานของก้อนอิฐต่างๆอะแล้วต้นไม้มันมาโตบนนี้ได้ยังไงตัวนี้แหละ Amazing สำหรับผมมากกว่ามันเป็นอิฐแล้วมันหรือไงรากเขาก็ไม่ได้ฝังเพราะว่าเหมือนปลายต้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะโคนต้นเหรอโคนต้นมันก็อยู่ข้างบนโคนต้นอยู่ข้างบนโคนต้นไม่ได้แบบลึกลงไปข้างล่างแล้วก็ทะลุขึ้นมาไปดูใกล้ๆกันเนี่ยทุกคนคือรากเนี่ยครับฝังไปตามอิฐเพราะเหมือนแบบเหมือนมาขึ้นเหมือนนี่แน่เลยอ่ะเหมือนเวลาเราไปดูแถวพวกโซนนครวัดอ่ะคือขึ้นแล้วก็พังใช่เนี่ยขึ้นจากอิฐทะลุอิฐขึ้นมาน่าจะมีรากฝังไปถึงข้างล่างนี่เดาแบบเหมือนชอนลงไปในดินอ่ะจนเพราะมันต้องได้รับสารอาหารถูกไหมล่ะแต่ด้วยความอยากรู้นะครับเพราะว่าเราไม่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มากพอใช่ไหมผมก็เลยลองใช้ AI หาข้อมูลดูนะฮะมันก็อธิบายว่าทำไมต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ถึงขึ้นบนกองอิฐได้โดยไม่แตะพื้นดินนะฮะคำตอบทางวิทยาศาสตร์นะครับประสบกับความมหัศจรรย์ธรรมชาติมีอยู่3ขั้นตอนด้วยกันนี่เขาเขียนนะเริ่มต้นจากนกแล้วก็รอยแตกครับต้นไม้พวกนี้ครับมักจะเป็นพืชตระกูลโพไซหรือไม่ก็ไม้ป่าที่ทนทานไม่ได้งอกขึ้นจากดินด้านล่างแต่เริ่มจากข้างบนฮะก็คือเขาบอกว่านกก็กินผลไม้ใช่ไหม
แล้วก็มาเกาะมาถ่ายมูลทิ้งไว้ตามซอกหลืบของเจดีย์อิฐและในซอกอิฐเก่าๆเนี่ยมันจะมีแบบพวกฝุ่นใบไม้ผุความชื้นสะสมอยู่ครับเพียงพอให้เมล็ดพันธุ์เล็กๆเนี่ยงอกครับเริ่มงอกก่อนนะหลังจากงอกเสร็จข้อ2ครับรากจะทำหน้าที่เหมือนท่อประปาครับช่วงแรกเนี่ยต้นมันจะแบบเขาบอกจิ๋วมากฮะแต่อาศัยความอดทนครับแบบส่งรากอากาศครับเลื้อยแทรกลงไปตามร่องอิฐเรื่อยๆเพื่อตามหาดินที่อยู่ข้างล่างจากที่เราเห็นจะเห็นได้ชัดว่าแบบรากมันแผ่ขยายคลุมอิฐครับเหมือนกรงเล็บแบบยึดเกาะไม่ให้ล้มฮะและแน่นอนครับข้อ3บอกว่าวินาทีที่มันแตะพื้นครับเมื่อรากเส้นใดเส้นหนึ่งเจาะลงพื้นดินจริงได้สำเร็จนะฮะนั่นคือจุดเปลี่ยนครับเพราะว่ามันจะดูดน้ำและสารอาหารจากดินขึ้นไปเลี้ยงลำต้นแบบเต็มที่ทำให้ต้นไม้ขยายใหญ่โตขึ้นอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นไม้ยืนต้นยักษ์อยู่บนกองอิฐอย่างที่เราเห็นนั่นเองโอ้นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะว่าทำไมมันถึงขึ้นบนอิฐได้นะครับขึ้นบนสร้างโบราณสถานได้ก็คือไม่ได้เกี่ยวนะว่าบนนั้นจะมีดินไหมเพราะว่าสุดท้ายรากเขาจะเจาะลงไปจนถึงดินเองมันเลยดูขลังมากนะสถานที่ต่อมาครับเราอยู่กันที่วัดพระงามนะครับพระอารามหลวงนั่นเองที่นี่เป็นหนึ่งวัดที่มีความสำคัญนะครับมาตั้งแต่สมัยทาวารวดีนะครับซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า1,000 ปีและมีความสำคัญไม่แพ้วัดอื่นๆในนครปฐมเลยนะดูจากชื่อวัดครับก็อาจจะมีความสงสัยว่าพระงามเนี่ยเป็นแค่ชื่อวัดไหมหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่มานะครับย้อนกลับไปครับเมื่อตอนที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยครับเสด็จมาสำรวจที่นี่ฮะท่านได้พบกับเสียรพระพุทธรูปดินเผาที่ขุดพบในบริเวณนี้ซึ่งพระพักตร์เนี่ยครับงดงามมากครับอิ่มเอิบและสมบูรณ์แบบมากเป็นพิเศษท่านจึงขนานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระงามและชื่อนี้ครับเดาได้ใช่ไหมครับก็กลายมาเป็นชื่อของวัดมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองและเสียรพระงามองค์นี้ครับก็มีอยู่จริงนะทุกคนถ้าอยากจะรู้ว่างามขนาดไหนครับตอนนี้จะแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะครับไปดูกันได้เลยข้างหลังวัดเนี่ยครับมันจะมีเป็นเหมือนเนินดินนะครับแล้วก็เป็นเจดีย์ที่พังและมันอยู่มาตั้งแต่สมัยเหมือนเดิมนะครับทาวารวดีนะครับเขาก็เลยมีตำนานเรื่องเล่าให้น่าสนใจฮะจริงๆไม่เชิงตำนานด้วยเพราะว่าหลายอย่างเนี่ยเป็นเรื่องจริงแล้วก็น่าขนลุกเพราะว่าเขาบอกว่าตอนขุดเนี่ยฮะที่นี่เคยขุดเจอเป็นอสูรนะครับเป็นเหมือนแบบวัตถุโบราณที่เป็นรูปอสูรนะพอเจอแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาสร้างอสูรเนี่ยมันคือแบบไว้ปกปักรักษาไว้เฝ้าอะไรบางอย่างมันก็เลยมีตำนานเรื่องเล่าต่างๆแบบมากมายแต่อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่นี่ครับคือเนินดินขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเนินวัดพระงามคือในสายตาคนทั่วไปครับถึงแม้ว่าชาวบ้านในสมัยก่อนนะครับต่างเข้าใจกันว่านี่คือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ครับหรือว่าเนินดินตามธรรมชาตินะที่รกร้างเต็มไปด้วยต้นไม้ปกคลุมเต็มไปหมดแต่จุดเปลี่ยนสำคัญครับคือในช่วงของสมัยรัชกาลที่5ครับในตอนนั้นเนี่ยนะครับมีการสร้างทางรถไฟสายใต้ครับตัดผ่านนครปฐมซึ่งในทางรถไฟสายนั้นเนี่ยได้ถูกวางพาดผ่านพื้นที่ของวัดพระงามทำให้เนินดินและพื้นที่วัดบางส่วนเนี่ยนะครับถูกตัดหายไปครับแต่เหตุการณ์นั้นเองครับที่ทำให้เริ่มรู้ความจริงว่าภูเขาที่ชาวบ้านกราบไหว้กันนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ภูเขาครับแต่คือสถูปเจดีย์โบราณขนาดมหึมาที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินมานานนับพันปีผมคิดว่ามันมีสิทธิ์จะถล่มนะเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาอันนี้มาค้ำไว้เพราะว่ามันเป็นเนินดินใช่ไหมถ้าดูในฐานก็จะมีอิฐมีอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาก็เอามาค้ำไว้นะทุกคนฐานของเจดีย์อยู่ตรงนี้นะคือในสมัยนั้นแปลว่าเขามีการสร้างเจดีย์แบบนี้ที่นครปฐมเยอะมากนะอันนี้น่าจะมาเป็นการสร้างใหม่นะครับทับขึ้นไปอีกทีหนึ่งแล้วบันไดแบบขั้นเล็กมากตอนนี้ผมอยู่ด้านบนแล้วนะครับ และแน่นอนครับว่าที่นี่ก็มาพร้อมกับตำนานเรื่องเล่าของกรุสมบัติอีกเช่นกันฮะชาวบ้านเชื่อกันนะครับว่าที่นี่มีอาถรรพ์และก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่แต่ที่นี่ไม่ได้เป็นตำนานเกี่ยวกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับแต่มาจากการขุดค้นทางโบราณคดีล่าสุดครับที่ขุดไปเจอกับประติมากรรมยักษ์ครับหรือว่าอสูรทวารบาลนะครับซึ่งเชื่อกันว่ามีไว้เพื่อเฝ้าซุ้มประตูทางเข้าเจดีย์และการค้นพบนี่แหละครับยิ่งตอบย้ำความเชื่อที่ว่าภายในเดินดินแห่งนี้ไม่ได้มีแค่เศษอิฐเศษปูนนะแต่อาจจะมีกรุสมบัติเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่และมีผู้พิทักษ์เฝ้าดูแลรักษามาตลอด1,000 ปีก็เป็นได้เพราะว่ากันว่าเจดีย์นี้จริงๆพื้นที่มันพ
ของเดิมเนี่ยครับใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าในช่วงร.5เนี่ยนะก็มีการสร้างทางรถไฟนะครับก็เลยทำให้พื้นที่เหลือเล็กลงคือลักษณะเหมือนไม่ค่อยมีคนขึ้นมาแต่ว่าก็น่าจะมีอยู่แหละมีคนยังมานะครับไหว้พระเอาน้ำมาถวายอยู่ผมคิดว่าคนมาวัดทั่วไปก็คงไม่ค่อยจะขึ้นมาบนนี้กันเพราะว่าแบบมันเหมือนเนินดินที่แบบขึ้นมาทำไมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงถ้าเราศึกษานะครับลึกเข้าไปในอดีตประวัติศาสตร์มันน่าสนใจนะฮะแล้วก็น่าสงสัยเช่นเดียวกันว่าขุดเจอแบบเป็นพวกแบบว่าโบราณวัตถุนะครับมากมายแล้วก็มีอสูรนะครับที่ถูกค้นพบมันก็เลยกลายเป็นเรื่องน่าขนลุกสำหรับคนที่เขาค้นพบว่าอสูรเหล่านี้มีไว้เฝ้าอะไรหรือจริงๆแล้วที่นี่มีกรุสมบัติหรืออะไรซ่อนอยู่อีกหรือเปล่าเนี่ยทุกคนสมัยก่อนก็จะเชื่อมั่นว่าแบบถ้าต้องมีการเฝ้านะครับมีการปกป้องอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็มีความเชื่อได้ว่ามันจะต้องซ่อนของมีค่าอะไรไว้อย่างเงี้ยแต่หลายที่ฮะมันจะมีตำนานประมาณว่าแบบขุดไม่เจอขุดแล้วเจออาถรรพ์อะไรแบบเนี้ยทุกคนรู้ไหมครับว่าจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะครับเคยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งพระเกจิและตำนานจอมขมังเวทด้วยนะและหนึ่งในวัดที่มีความเก่าแก่และเต็มไปด้วยความขลังครับก็คือวัดตากล้องซึ่งสิ่งที่ทำให้วัดตากล้องนะครับมีชื่อเสียงเลยก็คือหลวงพ่อแช่มครับท่านคือพระเกจิอาจารย์นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดในด้านมหาอุดอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าถึงขนาดที่แม้แต่ท่านขุนพันธ์หรือว่าพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับมือปราบจอมขมังเวทที่มีตัวตนอยู่จริงนะครับในสมัยที่ท่านเนี่ยยังเป็นนักเรียนนายร้อยอยู่นะครับท่านได้เคยฝากตัวเป็นศิษย์และให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อแช่มอย่างมากนะซึ่งเชื่อกันว่าวิชาการต่อสู้และมหาอุดที่ท่านขุนพันธ์เนี่ยใช้ปราบโจรนะฮะส่วนหนึ่งก็ได้อิทธิพลมาจากบารมีของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องเนี่ยแหละครับนอกจากความเหนียวแล้วเนี่ยนะครับหลวงพ่อแช่มเนี่ยครับยังมีวัตถุมงคลด้านเมตตามหานิยมที่โด่งดังมากๆครับนั่นคือกุมารดูดรกนั่นเองต้องขอบอกก่อนนะครับว่ากุมารดูดรกเนี่ยไม่ใช่การนำวิญญาณผีตายโหงมาสะกดไว้แบบนั้นนะแต่เป็นวิชาการสร้างนะครับรูปจำลองของทารกขณะอยู่ในครรภ์และกำลังจับสายสะดือตัวเองเข้ากับที่ปากครับเป็นการเปรียบเสมือนเด็กที่อยู่ในท้องแม่ที่มีอาหารหล่อเลี้ยงตลอดเวลาไม่ต้องออกไปดิ้นรนหากินมีกินอิ่มตลอดและปลอดภัยด้วยนะใครที่มีไว้บูชาครับจึงเชื่อกันว่าจะช่วยให้ทำมาหากินคล่องตัวมีกินมีใช้ไม่ขาดมือและไม่มีวันอดตายนั่นเองนี่เป็นวัดหนึ่งในนครปฐมผมไม่เคยมานะจริงๆต้องบอกว่าหลายคนที่ดูหนังเรื่องขุนพันธ์นะครับคือในขุนพันธ์อาจจะเป็นแบบมีการใช้อาคมวิชาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางคนคิดว่าเป็นเรื่องแบบว่าขุนพันธ์มีตัวตนจริงไหมขุนพันธ์มีตัวตนจริงๆนะครับก็ถ้าใครไปดูประวัติของท่านนะก็จะรู้นะว่าก็เป็นตำรวจนะครับแต่ว่าเรื่องราวอาคมต่างๆนะเป็นเรื่องความเชื่อเนาะแต่ท่านมาเป็นศิษย์ของที่นี่จริงๆนะฮะซึ่งหลวงพ่อแช่มก็ดังมากนะในวัดเนี่ยเรื่องของการแบบมาทำพิธีต่างๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูโบสถ์ก่อนนะนี่คือโบสถ์มหาอุดนะครับอายุหลายร้อยปีข้างในเราเดินเข้าไปดูได้นะว่าจริงๆเหมือนจะล็อกแต่จริงแล้วไม่ได้ล็อกนะครับเดี๋ยวมีรูปปั้นหลวงพ่อแช่มข้างในจริงๆถ้าใครแบบว่านั่งหาข้อมูลโบสถ์เนี่ยมหาอุดเนี่ยฮะเขาจะชอบเขียนว่าเป็นโบสถ์ที่ไม่มีหน้าต่างนะครับเพราะว่ามันจะแบบทึบทุกด้านแล้วก็เวลาทำพิธีทำแบบของขลังอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะได้แบบทุกอย่างจะได้อยู่อบอวลอยู่ข้างในอะไรแบบเนี้ยแต่โบสถ์มหาอุดที่นี่300 ปีครับมีหน้าต่างนะครับมีหน้าต่างปกติไม่ได้เหมือนกับที่เคยอ่านมานะซึ่งในผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมที่นี่มีหรือว่าจริงๆมันคนละอุดเพราะว่าอุดอันนี้มันเป็นอุดต่อเต่ามอม้ากระลันนะแต่ที่นี่สงบมากนะเดี๋ยวตอนนี้เขาจะเดินไปหาอีกหนึ่งความเชื่อนะครับของที่นี่คือเรื่องของกุมารทองดูดรกนี่เป็นสุสานนะครับแต่สุสานอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นเป็นเหมือนแบบเหมือนทำเป็นเหมือนเจดีย์ข้างบนแล้วก็เป็นเหมือนภูเขาและนี่คือกุมารทองดูดรกครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนครปฐมจุดธูป9 ดอก
แล้วก็สวดมนต์นะครับแล้วก็ไหว้จริงๆถ้าเล่าเนี่ยเขาบอกว่ากุมารทองเนี่ยคือมีหลายแบบนะครับแต่ว่ากุมารทองดูดรกนะครับเนี่ยที่วัดตากล้องหลวงพ่อแช่มเนี่ยความแตกต่างคือมันเหมือนกับเขาบอกเป็นหนึ่งในกุมารทองที่เฮี้ยนที่สุดแต่ว่าไม่ได้เฮี้ยนแบบในเชิงว่ามาหลอกมาหลอนอะไรนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วกุมารทองเนี่ยคือดูดรกเนี่ยเป็นเทพนะครับเป็นเทพไม่ใช่พูดผีปีศาจนะเป็นเทพเขาบอกว่าให้แต่คุณไม่ให้โทษอันนี้คือจากบางข้อมูลที่พูดมานะวันนั้นบางคนเราก็จะมาไหว้กันนะครับจริงๆเขามีให้บูชานะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เล่นอยู่ในวงการนะก็ไปเห็นข้อมูลมาเหมือนกันบอกว่าเนี่ยต้องระวังนะมีของแท้ของก๊อปอะไรเงี้ยก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลกันนะฮะแต่น่าสนใจมากคือผมเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีกุมารทองแบบนี้ด้วยนะครับและนี่คือกุมารทองดูดรกแห่งวัดตากล้องฮะนี่ครับที่นี่มีโซนวัตถุมงคลหลวงพ่อแช่มนะตรงนี้ก็ใครอยากได้กุมารทองดูดรกเอาไปบูชานะก็มาตรงนี้ได้แล้วก็มีพระนะครับสามารถมาเช่าได้เหมือนกันนะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนนะฮะ และที่ต่อมานะครับเรามากันที่สถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นตำนานอันดับหนึ่งของกุมารทองของไทยนะครับและที่นี่ก็คือวัดสามงามจังหวัดนครปฐมนั่นเองวัดสามงามเนี่ยนะครับเป็นวัดเก่าแก่ครับที่เรื่องชื่อมากๆในด้านของพุทธาคมนะฮะโดยเฉพาะด้านกุมารทองครับโดยมีหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับอดีตเจ้าอาวาสและเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังและท่านยังเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องที่เราเพิ่งไปกันมาด้วยนะฮะท่านเป็นผู้ที่สร้างกุมารทองของวัดสามงามขึ้นมาครับซึ่งเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ากุมารทองของวัดสามงามเนี่ยเป็นกุมารสายขาวนะครับหรือว่าเทพกุมารครับไม่ใช่มนต์ดำที่ดูน่ากลัวอย่างที่หลายคนเข้าใจนะเพราะฉะนั้นนะครับการบูชากุมารทองของที่นี่ครับจะไม่ได้ให้โทษกับผู้บูชาครับโดยหลวงพ่อเต๋นะครับท่านสร้างขึ้นตามตำราโบราณนะฮะที่มีการใช้มวลสารอาถรรพ์ดิน7ป่าช้าดิน7โป่งและดินขุยปูนะครับนำมาปั้นแล้วก็ปลุกเสกเพื่อให้วิญญาณนะครับสถิตอยู่เพื่อสร้างบุญกุศลและช่วยเหลือผู้คนนั่นเองนะฮะส่วนใหญ่ครับนิยมบูชาเพื่อเน้นเรื่องการทำมาค้าขายเรียกลูกค้าแล้วก็ขอโชคลาภนะครับและก็ยังมีความเชื่อกันอีกนะครับว่าจะช่วยปกป้องคุ้มครองคนในบ้านด้วยนะต้องบอกเลยว่ามันน่าสนใจนะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่านี่ก็เป็นหนึ่งในต้นแบบของกุมารทองในปัจจุบันด้วยอ่ะถ้าทุกคนอยากรู้ประวัติแล้วนะครับขอเชิญไปฟังครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นกุมารทองวัดสามงามด้วยนะครับนอกจากชื่อเสียงของหลวงพ่อเต๋แล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งคำตอบเลยก็คือประสบการณ์จริงของผู้บูชาครับมีเรื่องเล่าต่อกันมานะครับว่ากุมารทองที่นี่เฮี้ยนในทางปกป้องคุ้มครองมากๆครับเช่นถ้าบ้านไหนนะครับมีโจรขโมยขึ้นบ้านครับโจรมักจะเจอเด็กเดินกันให้ว่อนเลยนะหรือบ้างก็เห็นกำลังนั่งเฝ้าหน้าบ้านจนโจรเนี่ยต้องหนีไปครับแต่แปลกตรงที่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยมักจะไม่ค่อยเจอด้วยตัวเองครับเชื่อกันว่าน้องกุมารเนี่ยกลัวพ่อกับแม่จะตกใจเลยมักจะไปปรากฏตัวให้คนนอกเห็นมากกว่านะครับอย่างไรก็ตามนะครับการบูชากุมารทองสายขาววัดสามงามเนี่ยมีกฎเหล็กคือผู้เลี้ยงต้องอยู่ในศีลธรรมนะครับไม่ด่าทอแล้วก็หมั่นทำบุญด้วยนะครับก็ถ้าใครทำได้นะครับก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามาไม่ขาดสายนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับปล่อยปะละเลยไม่ใส่ใจว่ากันว่าจิตของกุมารจะค่อยๆถอนออกและกลับมาสถิตอยู่ที่วัดสามงามแห่งนี้ด้วยตัวเองครับนี่ครับหน้าทางเข้าวัดนะครับมีพระกุมารสิทธัตถะนะครับผู้สมปรารถนาองค์ใหญ่มากยืนอยู่ตรงนี้นะครับถึงหน้าทางเข้าแล้วนะครับนี่กตัญญูบูชาคุณวัดสามงามหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับข้างหน้าผมคือเจ้าสัวทองสัตโตนะครับเป็นกุมารทองของหลวงพ่อเต๋เนี่ยบางคนก็มาไหว้กันแต่ว่าทองเนี่ยก็คือจะมาจากการที่มีคนเอาทองคำเปลวไปแปะนะครับแต่ว่ายังไม่เต็มองค์เหมือนด้านหลังน่าจะเป็นร่างของหลวงพ่อใช่ไหมเพราะว่าเป็นโหลงอยู่ข้างหลังนะข้างในเนี่ยก็จะมีนะฮะคนเอาน้ำแดงแล้วก็ของเล่นเนี่ยมาถวายนะครับแล้วก็จะมีให้เช่าเนี่ยเป็นกุมารทองที่นี่ก็ตามรูปที่ทุกคนเห็นนะก็คือจะเป็นอยู่ในท่านี้คือเอามือชิดสองข้างน่าสนใจนะมีน้องหมาใส่ชุดนะครับนอนเฝ้าอยู่ตรงนี้1ตัว
ใส่ชุดนี้ ตรงนู้นก็มีอีก1ตัวใส่ชุดเดียวกัน นู่นตรงนู้นก็มี1ตัว เหรอคือเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นหมาวัดนี้เหรอใช่ไหมก็คือหนูต้องมียูนิฟอร์มใช่ไหมเขามียูนิฟอร์มของเขาเรียบร้อยครับทุกคนต่อไปจะเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะไปครับเป็นหนึ่งในตำนานที่เรียกได้ว่าน่าสนใจเพราะทุกคนรู้จักเรื่องของราหูหรือว่าของดำอยู่แล้วใช่ไหมที่นี่แหละมีตำนานเรื่องนี้ไปขับรถไปกันครับและที่สุดท้ายครับตอนนี้เรามาถึงแล้วครับที่นี่คือวัดศรีสะทองนะครับบอกเลยว่าที่นี่คือต้นกำเนิดการบูชาพระราหูที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในไทยนะเขาว่าแบบนั้นนะก็ที่นี่มีการบูชาพระราหูนะครับมีการเอาของดำมาไหว้นะฮะแล้วก็นี่แหละมันตำนานมาจากหลวงพ่อน้อยนะครับท่านก็เป็นเกจิอาจารย์เหมือนกันนะฮะก็แบบมีการไหว้ราหูอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับรวมถึงชื่อวัดด้วยเนี่ยไปฟังครับอีกหนึ่งความศักดิ์สิทธิ์และตำนานของนครปฐมครับคือพระราหูนั่นเองครับถ้าพูดถึงพระราหูนะครับต้องที่นี่เลยครับวัดศรีสะทองที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นโดยชาวลาวเวียงจันทร์ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในสมัยของรัชกาลที่1นะฮะมีเรื่องเล่านะครับว่าตอนที่สร้างเนี่ยนะครับชาวบ้านได้ขุดไปเจอเสียนพระพุทธรูปทองคำจมอยู่ในดินฮะชาวบ้านก็เลยเรียกที่นี่ว่าวัดหัวทองก่อนจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อทางการว่าวัดศรีสะทองนะครับจนถึงปัจจุบันนะแล้วพระราหูนะครับมาเกี่ยวข้องกับวัดนี้ได้ยังไงใช่ไหมก็ต้องพูดถึงอดีตเจ้าอาวาสนะครับหลวงพ่อน้อยนาวรัตน์ครับท่านคือเกจิอาจารย์นะครับผู้ฟื้นฟูวิชาการสร้างพระราหูอมจันทร์ตามตำราสายเวทโบราณนะครับที่สืบทอดกันมาจากเวียงจันทร์โดยการใช้วัสดุอาถรรพ์หายากอย่างกะลาตาเดียวฮะมาแกะสลักนะครับจนกลายเป็นต้นตำรับของความขลังที่ใครๆนะครับก็ต้องมามูที่นี่นะฮะนี่ครับมีราหูนะฮะพระราหูอยู่ตรงกลางส่วนพระราหูคือใครนั้นนะครับพระราหูก็คือยักษ์นะครับหรือว่าเทพอสูรที่มีร่างกายครึ่งท่อนบนครับถ้าใครไม่รู้จักพระราหูครับก็อาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมถึงร่างกายมีแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมทุกคนต้องไปฟังนะครับตำนานเกี่ยวกับการกวนเกษียณสมุทรครับตำนานนี้นะครับคือตอนที่เทวดากับอสูรนะครับกวนเกษียณสมุทรเพื่อหาน้ำอมฤตครับซึ่งทั้งสองฝ่ายนะครับต่างช่วยกันครับจนสำเร็จครับได้น้ำอมฤตมาแต่ฝั่งเทวดาครับเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากให้ฝั่งอสูรนะครับได้ดื่มครับเพราะเดี๋ยวจะมีฤทธิ์เยอะบ้างหรือว่าก็หวงนะครับหรือว่าต้องการกีดกันนะฮะแต่พระราหูครับได้ปลอมตัวเป็นเทวดาครับเข้าไปแอบดื่มด้วยครับแต่แล้วครับความก็แตกครับพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยดันไปเห็นเข้าครับจึงรีบไปฟ้องพระนารายณ์ครับพอพระนารายณ์รู้เข้าครับก็ทรงกริ้วมากครับก็เลยขว้างจักรเนี่ยไปตัดร่างของพระราหูขาดเป็น2ท่อนครับแต่ว่าพอพระราหูเนี่ยนะครับดื่มน้ำอมฤตไปแล้วครับก็เลยไม่ตายฮะแต่ด้วยความแค้นครับพระราหูเนี่ยจึงคอยดักจับพระอาทิตย์และพระจันทร์เนี่ยมาอมไว้ในปากทุกครั้งที่มีโอกาสแต่เนื่องจากว่าตัวพระราหูนะครับมีแค่ครึ่งตัวใช่ไหมพออมเข้าไปเสร็จเนี่ยมันก็เลยหลุดออกมานะครับจากอีกด้านหนึ่งนั่นเองนะฮะจึงเกิดเป็นตำนานเรื่องสุริยุปราคาและจันทรุปราคาขึ้นมาที่ชาวบ้านเรียกกันว่าราหูอมจันทร์นั่นเองครับนอกจากนี้ครับหลายๆคนเนี่ยยังเชื่อกันนะครับว่าพระราหูเนี่ยคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงครับการมาไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองครับเชื่อกันว่าจะช่วยกลับร้ายให้กลายเป็นดีใครที่ดวงตกนะครับเจอเรื่องแย่ๆครับท่านจะช่วยปัดเป่าเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นดีได้และยังช่วยเปิดทางให้เจอโอกาสใหม่ๆครับรวมถึงให้โชคลาภและให้ความร่ำรวยด้วยครับสำหรับใครครับอยากมาขอพรนะครับเคล็ดลับครับคือต้องบูชาด้วยของดำ8อย่างครับเพราะว่าสีดำเนี่ยคือสัญลักษณ์ของพระราหูครับส่วนเลข8ครับคือกำลังของท่านนั่นเองนะซึ่งของดำแต่ละอย่างครับมีความหมายมงคลซ่อนอยู่ครับเช่นองุ่นดำคือความมั่นคงร่ำรวยกาแฟดำคิดอะไรก็สมหวังเฉาก๊วยใจเย็นรอบคอบข้าวเหนียวดำความเหนียวแน่นในเรื่องเงินและครอบครัวแต่ถ้าใครครับไม่ได้เตรียมมาทางวัดเนี่ยก็มีชุดของไหว้นะครับให้เราสามารถไปซื้อได้เหมือนกันเขาบอกว่าคนที่ทำธุรกิจแบบกลางคืนอะไรเงี้ยครับก็เขาจะนิยมมาไหว้พระราหูกันนะฮะเพราะว่าแบบคือจริงๆต้องบอกว่าพระราหูเนี่ยถ้าเอาตามความเชื่อเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าพระราหูมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเหมือนกับเอาความมืดมิดใช่ไหมปกคลุมใช่การที่เราไหว้เนี่ยคือการทำให้ท่านเนี่ยแบบคืนแสงสว่างให้กับเราให้ทางมันสว่างอะไรประมาณนี้นะฮะอะไรประมาณนั้นเตรียมไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะถวายของก็ต้องบอกว่าคือถ้าใครไม่ได้เตรียมของมาที่นี่เขาจะมีให้ซื้อนะครับ300 บาทนะครับเป็นของดำ8อย่างแต่บางคนเนี่ยเขาเตรียมมาเองนะเขามีตั้งแต่บะหมี่สำเร็จรูปสีดำทุกอย่างสีดำหมดฮะแล้วแต่เราจะตีความก็เอามาไหว้เนาะก็นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าผมในฐานะที่มาแล้วก็ตอนนี้ก็ทำธุรกิจกลางคืนด้วยก็เลยต้องไหว้นะครับ
ธุรกิจกลางคืนครับทายอินเลยแล้วกันนะครับทุกคนไปได้นะครับใครอยู่โซนเอกมัยโทนิกเอกมัยนะครับก็ตอนนี้กำลังจะน่าจะรีโนเวทอยู่พอดีฮะทำใหม่ให้ดีกว่าเดิมฮะเกสเฮาส์เกษตรครับใครวัยรุ่นหน่อยก็ไปรีพีทอารีใครชอบชิลๆนะครับก็ไปโฮมเลดนะครับร้านโฮมเลดโชคชัย4นะครับเซิร์ฟว่าโฮมเลดคือกับบ้านสายอะแล้วก็สุดท้ายครับกำลังจะเปิดเร็วๆนี้เป็นอิซากายะนะครับอยู่ดาดฟ้าของรีพีทอารีนะรีซากายะนะครับรีซากายะบนรีพีทนะฮะไปเจอกันได้เดี๋ยวตอนนี้จะขับรถกลับกรุงเทพแล้วนะครับก็ทั้งหมดนี้ครับก็ถือว่าเป็น5ตำนานนะครับที่เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของสิ่งที่สืบต่อกันมาอะไรก็แล้วแต่ครับอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณทุกคนครับอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการเชื่อนะฮะใครทำแล้วสบายใจก็ทำนะฮะที่ไม่เดือดร้อนตัวเองนะโอเคนะครับอย่าลืมใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย